ที่หนูอยากมาเป็นพยาบาลนะคะ เพราะอาชีพนี้นะคะหนูสามารถได้ช่วยผู้คนค่ะเป็นความใฝ่ฝันของหนูและเป็นความชอบความถนัดของหนูค่ะหนูมีความรู้สึกภูมิใจในตัวเองแล้วก็รู้สึกดีที่ได้ช่วยคนอื่นค่ะอยากจะแนะนำทุนเพื่อนชุมชนนะคะซึ่งได้ช่วยถึงการลดภาระของผู้ปกครองด้วยค่ะแล้วก็ได้ทำให้หนูมีโอกาสได้เข้าศึกษาได้งานในอนาคตนะคะหนูอยากขอบคุณทุนเพื่อชุมชนนะคะที่ได้มอบโอกาสที่ดีแล้วก็มอบโอกาสชีวิตในอนาคตเช่นการทำงานของหนูค่ะสมาคมเพื่อชุมชนบ้านเราได้อยู่สังคมยั่งยืน